นี้เป็นวันศุกร์ที่7ซึ่งคิดว่าวันศุกร์นี้เราอยากไปมอบความสุขให้กับพี่น้องที่ประสบภัยให้เขาคลายจากความเครียดแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับภัยทุกภัยที่จังหวัดอุบลครั้งนี้นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและกลุ่มเพื่ออุบล40ก็ได้ร่วมมือกันนะครับ2หน่วยงานเข้าไปร่วมดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใน4พื้นที่ด้วยกันนะครับโดยมีทั้งถุงเงินที่มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งอาหารที่สามารถรับประทานได้ครับไปมอบให้จำนวน300ชุดนะครับน้ำดื่มอีก300แพ็คแล้วก็ในส่วนอื่นๆอีกนะครับอะไรก็ตามก็อยากจะฝากพี่น้องที่ประสบภัยว่าขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคซึ่งขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะรณรงค์ให้น้ำมันไหลลงเร็วที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็เฝ้าภาวนาแล้วก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าน้ำที่ท่วมจังหวัดอุบลซึ่งสูงกว่าปี62ในครั้งนี้นั้นน่าจะปีข้าวน่าจะลดลงนะครับซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็มีความหวังเช่นนั้นครับ